เมื่ออีแม่สั่งน้ำพุมาให้แมวเราก็จะมาแอบจอบแอบซ้อมลูกเราดูซิว่าเขาจะมาใช้บริการไหมว้ายสรุปนางเป็นแมวที่แท้ทรูนางก็ใช้ความสนใจแล้วก็ตื่นเต้นกับน้ำพุอยู่เด้อทั้งจะอยากเล่นทั้งจะอยากกินเข้าไปเบิร์ดมือนะวันเนี้ยตอนแรกเราก็แอบลุ้นอยู่เนาะว่านางจะใช้เป็นไหมนางจะรู้จักไหมนางจะชอบไหมอะไรใดๆปรากฏถูกใจทั้งอีแม่ทั้งอีลูกจ้าคือแบบวางไม่ได้เลยนะวางแล้วก็จะมาเล่นมาตอดน้ำพุเล่นเนี่ยโดนจับได้แหละโดนจับถ่ายก็จะแบบมีความขี้อายโวยวายนิดนึง